โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมน็อตตี้ในตอนแคสเกมวิ่งทุยจิตลากอย่าทำไมนะก็กับเกมอะไรนะ Archange ใช่ป่ะ Archange นะก็เป็นเกมใน Android นะระดับเรตติ้ง3.9ก็ไม่ได้เรตติ้งเรตติ้งก็ไม่ได้เยอะอะไรนักหนานะแต่ก็เห็นคนเขาบอกว่าคุ้มนะที่โหลดมาเล่นก็เลยโหลดมาลองเล่นอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เป็นเกมผจญภัยนะฮะหรือเปล่าวะอาจจะเป็นก็ไม่รู้สินะก็แนวเนี้ยฮะก็เออไปไหนวะก็แนวเนี้ยเก็บเวลใช่ป่าวะไม่รู้ดิมันเล่นยังไงวะแท็บตัวนี้แค่เนี้ยคุ้มตรงไหนวะอยากรู้จริงๆแท็บมันมีเกมแม่งไม่มีอะไรเลยฮะโอ้โหโอ้โหแค่กดแท็บอย่างเดียวเนี่ยนะเกมช่างสร้างสรรค์เหลือเกินอ่ะอุ๊ยโอ้ยมาเยอะเกินมาเยอะเกินอ้าวเดินผ่านอ๋อเมื่อกี้มันตายไปแล้วฮะกดมันมันมีมันมีอะไรติดอ่ะมันคืออะไรฮะผมก็ยังไม่รู้เฮ้ยคือเลเวลอัพฮะโอเคโอเคฮะเราข้ามไปฮะแล้วก็เดินต่อไป go กดแท็บกดสิกดแล้วฮะหรือยังไงกดค้างอ๋อกดค้างเพื่อชาร์จฮะแล้วก็ปล่อยแบบนี้โอเคฮะ guess now กดค้างมีชาร์จพลังขึ้นเต้าโอ้โหพลังขึ้นจ้ะโอ้ยโอเคฮะมาตึ้งเนี่ยเอาลูกบอลเอาไปกินฮะกินฮะพลังเนี่ยได้มาจากโงกุลเลยนะฮะสาดมันยิโคตรโดนเลยมันไปนู่นโอเคอ๋อก็ย้ำเพื่อวิ่งนะโอเคฮะเก็ตฮะยิงมันยิงมันอุตส่าห์ไปฝึกฝนกับทรงโงกุลมาเลยนะสำหรับท่านี้นะกดยาวพลังขึ้นเต้าไม่โดนนะเอาไปกินพลังขึ้นเต้ายาตุ้มโอ้โหกระเด็นนะฮะกระวิสตอรี่เลยฮะ100%โอ้โหยัดเท่เพิ่งเล่นครั้งแรกนะโอเคกดไฟไปเอกยัดเท่เกมก็ดูถ้าจะมีเท่านี้นะก็ถึงไม่มีอะไรมากนะโอเคนี่คือไอเทมฮะถามตรงไอเทมดาบโอเคใส่มันเข้าไปเสียเงินอีกใช่ปะใส่ไปยังโอเคใส่ไปแล้วฮะแล้วมีอะไรอีกไหมเออคือกดอะไรครับเมื่อกี้คือผมกดอะไรไปฮะผมกดอะไรไปฮะเมื่อกี้ฮะโอเคก็เข้าสู่คัดซีนกันนะฮะโอเคอันนี้มันคือตัวเราหรือซูมได้ไหมฮะโอเคฮะคืออะไรกดค้างคืออะไรแท็บตรงอ้าวอ๋อวาร์ปฮะมีการออกฟันสาดสาดมีการวาร์ปนะฮะกดย้ำๆที่จุดนะฮะจุดที่เราต้องการนะเพื่อวาร์ปนะฮะนี่มันยังไม่ได้เข้าโหมดซูเปอร์ไซย่ายังขนาดนี้เลยทุยเขตชาร์จพลังคืนเต้าอ้าวกดวาร์ปปุ๊บต้องใส่มันใช้พลังนี้ก็ได้ฮะพลังขึ้นเต่าใช้ไม่ได้ก็ใช้พลังนี้ละพลังเอ้ยใช้ไม่ทันฟาดมันฟาดมันฟาดมันนี่โอเคฮะโหวับขั้น
วับอย่างเท่อะอันนี้คืออะไรอ๋อกดลากแบบนี้ได้นะฮะคืออะไรก็ไม่รู้ฮะเอ้ยมันมาสันอื้อหือวาร์ปนะฮะเราต้องวาร์ปนะขี้เกียจเดินนะต้องวาร์ปฟุบโอ้ยวาร์ปมาเจอโอ้ยสาดมันสาดมันโอ้โหพลังขึ้นติดฮะใช้ตรงไหนได้ฮะเฉียดได้ไหมไม่โดนนะพลังขึ้นต่อไม่โดนสาดมันแบบนี้วะวาร์ปเวลอัพไปเลยทีเดียวฮะเฮ้ยตัวนี้โอเคได้อะไรมาก็ไม่รู้ฮะในจังหวะนี้วาร์ปฟุบเราขี้เกียจเดินอะสาดมันอุ๊สอ้อพลังขึ้นเตาอย่าบุ้มโอ้โหบ้านเมืองพังไว้วอดกันหมดเลยโอ้ยเย็ดแค่เวลอัพอีกแล้วฮะโอเคเราต้องวาร์ปฮะสาดมันโอเคเราจะไม่ให้เหลือรอดสักตัวฮะครั้งขึ้นเต่าเอาไปกินยาปุ้มวาร์ปมาหาแล้วไม่ต้องวิ่งไปฮะโอเคสาดมันโอเคยาโอเคโอเควิสตอรี่ไปแล้วด่านหนึ่งมีแค่นี้หรอ93%โอเคได้ของอะไรมาไม่รู้ฮะไฟต่อเย็ดเคก็เกมนี้มันเรียบง่ายไม่ต้องเดินมีวาร์ปด้วยโหสุดยอดฮะกดไอเทมฮะกดที่นี่ใช้เงิน117เลยเหรอเอาก็เอาฮะมันบอกให้เราทำเราก็ต้องทำฮะโอเคเกาะฮะใช้เงินอีกแล้วครับใช้ครับโอเคครับแล้วอันนี้ฮะคือบวก อันนี้ใช้เงิน200ตอนนี้รกแคบฮะยังไม่ต้องใช้อีกอันนี้ใช้ได้ใส่มันไปก่อนนะอันนี้ไว้ทำอะไรวะอ๋อโอเคฮะได้ตัวใหม่ฮะแต่ต้องซื้อฮะฮีโร่โอเคดูเซตติ้งไม่ใช่ดีกว่าออปชั่นเอ่อขอปรับเป็นระดับไฮได้ไหมโอเคเอฟเฟก ขอสูงไปเลยมิวสิกเอาไปแม่งไว้สูงไว้เลยนั่นแหละโอเคกดอันไหนวะอ้าวกดผิดนะต้องขออภัยด้วยนะโอเคโหลดก่อนฮะเมื่อกี้เราปรับเอฟเฟกต์ไปสูงไม่รู้เครื่องจะรับได้หรือเปล่านะโอเคเย็ดเคมาล้อฮะก็ภาพสวยใช้ได้นะความจำก็4040กว่ามั้งไม่รู้นะจำไม่ค่อยได้น่าจะ40กว่าแหละคืออันนี้คืออ๋อสามารถลากวาร์ปได้นะแบบนี้โดยที่ลากจุดฮะแล้วมันจะกระเด็นเต็งเต้ไปฮะโอเคลากมันฟันมันนะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นฮะโอเควาร์ปโอเคอีดปุ้มออกแม่งไม่โดดใช้โอเคไปนี่ต่อฮะวาร์ปดีกว่าง่ายดีตรงนี้มี1 ตัวพลังขึ้นเต่าโอ้โหเข้า800ฮะยอดเอาแรกฮะสงสัยต้องไปปรับตรงออปชันแล้วให้เอาอุ้ยให้เอาเอฟเฟกต์ต่ำหน่อยฮะพอดูถ้าเครื่องจะรับไม่ไหวนะมีการแรกเล็กน้อยมาดิออกไปกินพลังขึ้นเต่าเย็ดแค่วับฟึบตรงไหนอีกตรงนี้เอาติดหินโผล่เอานี่ก็ได้สามเกียโอ้โหวับแม่งไปกลางเลยสามม หมดฮะ ไปไหนต่อฮะ โอเค เย็ดเค วาร์ป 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 โอเค ไปนี่ต่อฮะ วาร์ป ดีกว่า ง่ายดี ตรงนี้ มี 1 ตัว พลังขึ้นเต่าโอ้โหเข้า800ฮะยอด เอาแรกฮะ สงสัยต้องไปปรับตรงออปชันแล้วให้เอาเอฟเฟกต์ต่ำหน่อยฮะพอดูถ้าเครื่องจะรับไม่ไหวนะมีการแรกเล็กน้อย
เออนี่สินะสามเป็นโอเคสามเป็นก็มีครับโอ้ยเวลอัพไปอีกครับใช่ป่าววะใช่หรือเวลอัพป่าววะมันอยู่ตรงไหนอะวาร์ปโอเคถ้ามันเป็นช่องวัดแบบนี้อุ้ยวาร์ปได้นี่วะอีวาร์ปไปพลังขึ้นเต่าไปกินโอ้โหโอ้โหโอ้ยไม่ไหวไม่ไหววาร์ปนี้วาร์ปหนีวาร์ปหนีใส่มันเราวาร์ปไปหามันต้องว่าใส่มันที่ว่ายาเย็ดเคโอ้โหวิสตอรี่ไปอีกแล้วอ่ะได้2 ดาวโอเคเออกดอ่ะเราต้องไปใส่ของอะไรกันดูเงินฮะจะมีเท่าไหร่กันโอเคไอเทมฮะนี่คืออะไรเลเวลคือมันคืออะไรอ๋อก็คือด่านที่เรามาเล่นทั้งหมดใช่ปะใช่ปะวะก็เนี่ยมีถึงเวล 4เหรอก็ไม่รู้สินะฮะก็ออปชั่นช็อปโอ้ไม่อ๋อเมื่อกี้คือเราซื้อไปนะฮะก็เมื่อกี้มันไปเลือกที่ช็อปแล้วเราก็ซื้อสเต็มที่เลยตอนนี้เลยแกะไปเลยฮะโอเคนี้บวก 3ใส่นี้บวก 3ฟึบเคอันเนี้ยวินี่บวกโอ้โหแต่มันเกาะ-2ว่าบวก 5%เอาไงเอาอะใส่ฮะไม่เป็นไรฮะเคฮะออปชั่นปรับเอฟเฟกต์ต่ำหน่อยฮะกราฟิกเอาไงดีระดับนี้เหรอโอเคระดับนี้ก็ระดับนี้ฮะโอเคมาช่างรถยานานเหลือเกินนะต้องรถแป๊บหนึ่งโอเคฮะว้าฟึบอ้าว100ก็100ได้โอเคก็เฮ้ยพลังขึ้นเตาโอ้โหไม่กระโดดมาลอยแบบไหนแบบไรฮะวับเฮ้ยวับไปก่อนหนูได้นี่วะโอเคฮะใส่มันมาทำไมใส่มาทำไมใส่มันอีกโอ้โหเกมนี้ก็สุดยอดนะก็ไม่เชิงสนุกสักเท่าไหร่นะแต่ก็พอเล่นแค่ขัดไม่ได้เล่นแค่ขัดก็สนุกอยู่นะคือสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะใส่ดิกนี้เดียวเต็มเอาไปกินอ่ะอ้าวใส่ไม่ผิดเมื่อกี้มีการผิดพลาดเล็กน้อยอ๋อทำไมมันทะลุไม่สวนแล้วใส่แม่งแล้วพลังขึ้นเต่าใช้ไม่ได้ก็ใส่นี่แม่งละอ้าวเราเกาะเลือดนี้โอเคโอ้โหนึกว่าจะได้กลับกันฟลาวนั้นดีนะที่วาร์ปได้ตรงนี้โอ้ยตัวใหญ่ใส่มันไปก่อนว้ายตัวใหญ่เราก็ไม่กลัวฮะอุ้ยเคตัวนี้ใส่มันโอเควาร์ปมาตรงนี้วาร์ปไม่ได้ฮะในจังหวะนี้ฮะโอ้โหสงสัยต้องไปปรับกราฟิกอีกทีแล้วฮะหรือถ้าเคฟใส่มันอีกใส่มันเคฟใส่มันอีกเคตรงไหนอีกฮะวาร์ปมันใส่มันโอ้โหมากันเยอะแยะแบบนี้มากันแบบนี้ใส่มันอีกโอ้โหตัวใหญ่มาใส่อ้าวตายหมดแล้วเฮ้ยตัวนี้ไงยังเหลืออยู่เฮ้ยมาลูกใส่มันเย็ดเครอทำอะไรฮะโอเคอุ้ยใส่มีอุ้ยอ้าวโดนเฉยเลยฮะโอเคเอ้าพ
ลังขึ้นเตาชาร์จรอแล้วโดนนะไม่ต้องไปรอมันนะใส่มันไปก่อนเลยฮะใส่ก่อนได้เปรียบฮะใส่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 มันใส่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 มันฮะโอเคใส่มัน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 นะเผือกไม่มีก็ต้องใส่มันนะทุยแล้วเราต้องไปตรงไหนฮะมันเหมือนกับเราวนนี่หว่าใส่มันตรงนี้ยังเหลือมาว้ามาหาแล้วน้องเพ่ใส่มันเคฟาเย็ดเคยังไม่ตายทั่วสัตว์มันโอเคเราได้เรียนรู้พลังมาจากตรงโอกุระเทพเอ่ออะไรผู้เช่าเต่านะแล้วเราก็ได้ปีกนี้มาที่มันปีกที่ทรงคุณค่ามากโอ้ยไม่มากมายนะใช้พลังนี้ก่อนล้างคืนเต่าใส่มันเถอะโอเคแล้วเราจ้องไปโอ้ใส่ได้ไหมใส่ตั้งแต่ไกลเลยฮะโอ้ไม่ถึงฮะงั้นเราก็ต้องใส่มันตั้งแต่ตรงนี้แหละใส่ไม่ถึงนะเราก็ต้องลุยก่อนนะเปิดก่อนได้เปรียบแต่มันทำไมมันมาเยอะแบบไหนปานึงเข้าไปใช้พลังที่ได้เรียนรู้มานะจากทรงโงกุลนะให้เป็นประโยชน์โอ้โหตัวใหญ่โอ้โหตัวใหญ่เราก็ไม่หวั่นนะแค่ได้ใหญ่โอเคมายันเกาะนี้แล้วเราก็ได้ล่องเรือเกาะลอยฟ้านะอุ้ยแม่งลอยมาแต่ไกลเลยวับหนีใส่มันนะใส่วิกอ้าวแล้วเราแล้วเราจะกลับยังไงฟะเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ติดเกาะเป็นที่เรียบร้อยฮะจะกลับไงวะแล้วไงฮะตอนนี้เราก็ต้องรอเกาะมาอย่างเดียวฮะนี่ไงปรับออปชันในตรงนี้ฮะโอเคยังไม่ต้องปรับอะไรมากแต่มันปรับไอ้นี่ไม่ได้ฮะกราฟิกไม่ได้โอเคตอนนี้เราต้องรอเกาะมาเอาไงดิเข้าฉากพลังคืนเต่ายายแล้วเกาะเมื่อไหร่จะมานี่ไงมาแล้วอย่าเล่นแล้วเราเราก็ต้องรอเกาะไปอีกฮะไปอีกรอบฮะโอ้โหช่างเปลี่ยวเวลากันเหลือเกินนี่มันท่าของฟิสเซอร์ให้ยังตุ้มท่าในตำนานเลยต่อไปพี่ฮะโอเคนี่เป็นเขียนเราต้องฝึกพลังก่อนฮะตอนนี้พลังขึ้นต่อยังไม่เข้าขั้นนะเกาะเริ่มลอยเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วในจังหวะนี้โอเคก็ถ้าจบว่าไปทำไมวะปล่อยมันมานี่เดี๋ยวเราจะได้ไปติดเกาะอีกว้ามานี่โอเคฮะตรงไหนอีกฮะอุ้ยเดี๋ยวดาวแบบนี้เหมือนจะเจอดาวแบบนี้โอ้โหใช้พลังขึ้นเต่าไปเลยฮะยิงแม่งแต่ไกลเปิดก่อนได้เปรียบฮะโอ้โหช่างยิงโดนเลยก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนดาเมจเย็ดเคมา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 ใส่ไม่เอเยสเคไงโอ้โหโดนดาเมจแรงสตอรี่เรียบร้อยแห่ง89%โอ้โหไอคิวได้ไอเทมมาแล้วฮะ
เข้าสู่เยเคเกมนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็แนะนำให้โหลดเลยฮะอ่ะไปดูโอเคฮะคุณให้ผมเล่นผมก็เล่นฮะไม่ใช่แล้วกดผิดฮะโอเคมาต่อฮะอีไนท์วับโอ้โหวันที่ผ่านจุดมาเอ้าตรงนี้ทำไมอ๋อมันเกิดจากตรงนี้ฮะแล้วทำไงฮะทำไงฮะทำไงถึงจะพังไอ้นี่ฮะแล้วมันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอฮะมีนี่วะเอาไม่มีแล้วมีแค่ตรงนี้ฮะให้ทำอะไรฮะคือพวกนี้เหรอน่าจะให้เปลือกพวกนี้หมดแล้วแล้วก็ใส่กันไปฮะกลัวอะไรฮะมาฮะผมไม่กลัวผมวาร์ปได้ครับผมไม่ต้องงบคุณฮะวาร์ปได้กลัวอะไรใส่มันดิใส่เป็นไงล่ะทำอะไรไม่ได้เลยเจอโหไหนอีกดูท่านี้จะเป็นด่านปั๊มนะปั๊มตังอะไรประมาณนั้นปั๊มตังปั๊มเวลนะดูท่าแล้วฮะเพราะมันเล่นเป็นมันมาไม่หยุดแบบนี้น่าจะใช่ฮะเล่นจนกว่าเราจะตายนะแต่ก็คงไม่มีวันแล้วเราเพียนขนาดนี้อุ้ยโอเคตามเข้าไปเราวาร์ปได้ชัวร์อะไรวะไหนมาอีกเดมาอีกเยสเคซาโอ้โหดูถ้ามันจะทำดาเมจเรารุนแรงขึ้นแล้วฮะไหนอีกฮะโอ้ตัวใหญ่มาโอ้โห2 ตัวพี่ผมวับหนีก่อนนะไม่ไหวฮะตัวใหญ่มาแบบนี้ผมวับหนีแล้วฮะโอ้โหเมื่อกี้ยังห้าวอยู่เลยฮะเยสเคดูสตอรี่ไปแล้วฮะเยสเค100%นะฮะตบมือแปะนะได้กี่ดาวนะ1 2 3 4 5 5 ดาวโอเคกดปุ๊บเข้าคุณน่าดาวน์โหลดปราเยสเคโอเคเข้าไอเทมโอเคก็สำหรับพาร์ทนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่พาร์ทหน้าขอบคุณที่รับชมและชอบกดไลค์นะกด subscribe ด้วยนะขอบคุณที่รับชมครับเย้บ๊ายบาย